ครับปากอุโมงค์ลำตะคองอุโมงค์ก็จะเลาะชายเขาไปถึงจุดกึ่งกลางอุโมงค์ประมาณ2 กิโลเมตรก็จะเป็นอุโมงค์เทียมโผล่ออกมาฝนน่าจะหมดแล้วมั้งลักษณะภูเขาก็จะเป็นภูเขาดินครับมันจะไม่เหมือนที่ผาเสด็จอันนั้นหินล้วนๆเป็นดินล้วนซุยออกสีม่วงๆพร้อมที่จะถล่มทุกเมื่อพร้อมที่จะยุบที่จะถลายนะครับหลุดตรงนี้ไปก็จะไปเจออุโมงค์เทียมจุดแรกแต่เดี๋ยวเราจะลงคลองขนานกิจอุโมงค์ยาว 4.1 กิโลเมตรครับสำหรับรถไฟความเร็วสูงช่วงลำตะคองนี่ครับลักษณะจะเป็นดินแล้วก็ชั้นหินปากอุโมงค์ลำตะคองฝั่งคลองไผ่ก็ไปอีกประมาณ2 กิโลข้างหน้าเรานี่แหละครับที่จะเป็นอุโมงค์เทียมที่จะโผล่ออกมาที่ขุดมาจากปากอุโมงค์เมื่อกี้เนี่ยดูว่าถมหมดหรือยังถมยังไม่หมดครับยังมีจุดลำเลียงเอาวัสดุออกมานะครับเหลือร่องไว้อยู่แล้วก็มีทางขึ้นลงของรถบรรทุกแล้วก็ไปสักพักก็จะเป็นอุโมงค์ปากอุโมงค์อีกอุโมงค์หนึ่งเดี๋ยวเราจะลงที่คลองขนานจิตข้างหน้านี่แหละครับสถานีคลองขนานจิตครับอุโมงค์ลำตะคองจุดแลนด์มาร์คที่สวยที่สุดของลำตะคองข้างหน้าเราก็เป็นเขายายเที่ยงห่างจากเราประมาณ1 กิโลเมตรจุดนี้เริ่มเข้าหน้าหนาวครับข้างบนน่าจะลมแรงกังหันลมหมุนแล้วไม่น่าจะมีฝนแล้วนะลุงยังไม่มีหรอกยังไม่มีนะ เข้าหนาวแล้วสถานีคลองขนานจิตครับเมื่อกี้เรามาจากสถานีจันทึก 6.7 กิโลส่วนคลองไผ่เนี่ยเราจะต้องเดินครับเพราะลงจากเนี่ยเดินไปคลองไผ่อีก4 กิโลไปถ่ายปากอุโมงค์ทางฝั่งที่กำลังสร้างอยู่แล้วก็ไปดูว่าปากทางอุโมงค์รถไฟทางไกลทางคู่เนี่ยเริ่มกันหรือยังเดี๋ยวไปดูปากอุโมงค์ที่โผล่ขึ้นมาอันนี้หันหน้าไปทางคลองไผ่รางที่เรายืนดูอยู่เนี่ยยังไม่ได้ใช้จะใช้แค่รางเดียวทางฝั่งนู้นครับ เจ้าถิ่นนี่ครับปากอุโมงค์ที่ต่อจากอุโมงค์ยาวจากฝั่งนู้นนะที่เราถ่ายเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็มาโผล่ตรงจุดนี้หน่อยวันที่เกิดโศกนาฏกรรมนักข่าวก็มาเพียบเลยตรงนี้
เราคงดูแค่นี้เนาะคงไม่เดินเข้าไปหรอก แต่ก็ให้ชัดเจนกว่านี้ เดี๋ยวค่อยมาลงพื้นที่ดูกัน ก่อนจะเดินต่อไปสถานีคลองไผ่เพื่อไปดูป่ากระมงทางฝั่งโน้น ได้เวลากาแฟเดี๋ยวเสวนากับลุงเขาหน่อยที่คลองขนานจิต เดี๋ยวก็ไปต่อครับโอ้บรรยากาศดีลุงแต่ก็ถ่ายแค่นี้แหละ โอ้อาหารว่ะอาหาร ยักษ์เต่า เต่ากำลังข้ามรางไปเดี๋ยวเดินต่อครับบรรยากาศดีบรรยากาศดีเดี๋ยวเราค่อยเดินไปเรื่อยๆไปดูป่ากระมงทางฝั่งโน้นครับสถานีคลองขนานจิตครับอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงก็จะอยู่ห่างจากเราไปอยู่ข้างในนั่นแหละป่ากระมงที่เราไปถ่ายแล้วเมื่อกี้นี่เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยเดินไปนั่นแหละสถานีคลองไผ่นั่นแหละไปดูป่ากระมงทางฝั่งโน้นครับข้างหน้าเราก็จะเป็นรางของทางไกลทางคู่อุโมงค์ทางไกลทางคู่เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเหลือปากทางฝั่งโน้นรอปากอุโมงค์ทางฝั่งโน้นที่จะทำรางต่อรางรถไฟที่เรานั่งประจำก็คือรางนี้ครับแล้วก็อ้อมไปทางอุโมงค์ฝั่งโน้นอีกกิโลนิดๆส่วนรางทางคู่ที่จะเบี่ยงเข้าอุโมงค์เส้นนี้ก็ต้องสร้างต่อก่อนเข้าอุโมงค์ก็จะมีอาคารดับเพลิงนั่นครับสถานีคลองขนานจิตที่เราเดินมาเมื่อกี้ปากอุโมงค์ลำตะคองทางฝั่งคลองขนานจิตอุโมงค์ลำตะคองยาว 1.1 กิโลเมตรเริ่มก่อสร้างกรกฎาคม 2561
แล้วเสร็จกันยา 2565 อันนี้ก็จะเป็นรางออกมาจากอุโมงค์มาสุดตรงนี้ก่อน เส้นทางคู่ทางไกลก็จะตรงดิ่งไปทางนี้นี่ครับก็จะตรงดิ่งไปเข้าทางรถไฟในเขตการรถไฟไปเรื่อยๆจนถึงคลองไผ่แล้วนะโค้งหักศอก90 องศาแต่โค้งแบบจะแบบรถไฟนะไม่ใช่โค้งรถยนต์ ให้รถไฟวิ่งฝั่งนี้ก็จะเป็นของรถไฟความเร็วสูงไอ้ตรงข้างหน้าที่สร้างคานรับทางวิ่งที่คล่อมรางก็กำลังจะสร้างของรถไฟความเร็วสูงแล้วก็จะข้ามไปทางฝั่งคลองไผ่ก่อนจะเข้าอุโมงค์ครับตรงข้างหน้าเราน่าจะเป็นสถานีควบคุมไฟฟ้าอันนี้ก็จะเป็นต่อหม้อที่เราคุ้นๆจากระดับดินไปหาต้นต่อหม้อลักษณะจะเป็นแบบเจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติงานรายละเอียดเยอะครับก็ค่อยๆทำไปคานส้มๆนี้เป็นของคานทางวิ่งหรือเปล่าใช่ครับใช่ครับอ๋อครับมาครับทีนี้ก็เป็นของอิตาเลียนไปหมดแล้วครับอิตาเลียน6 ขวดเลยเหรอครับเดี๋ยวผมก็ไปเรื่อยๆนี่ก็จะเดินไปเข้าตรงคลองไผ่ต้องเอาให้จบทริปสรุปตรงนี้ของอิตาเลียนไทยนะคือ3-4เนี่ยจากลำตะคองสีคิ้วใช่ไหมครับแล้วก็ไปว่างของ2-1ที่เป็นซีวิลที่เสร็จแล้วตรงโคกสะอาดใช่ใช่ครับแล้วค่อยไปต่อถึงโคกกรวด3-4เพราะว่าช่วงสูงเดินไปนี่เขาเสร็จแล้วจากโคกกรวดไปเนี่ยก็เป็นของไอ้ STPK ไปถึงสถานีโคราชนั่นนี่ครับของอิตาเลียนไทยสร้างต่อจากอุโมงค์โอ้สูงเหมือนกันนะเนี่ยต่อหม้อจะสูงต่ำไม่เท่ากันครับเพราะเราต้องรักษาระดับทางวิ่งทางรถไฟที่เรานั่งประจำก็อยู่ข้างบนนู่นขบวน21ครับโอ้วิ่งเร็วมากเลยปกตินี่เราจะถ่ายไม่ค่อยทันตรงเนี้ยเพราะถ่ายตรงที่ออกจากปากอุโมงค์กว่าจะวิ่งหมุนมาทางฝั่งนี้ไม่ทันสักทีวันนี้ลงพื้นที่ซะเลยเส้นทางรถไฟความเร็วสูงก็จะเบี่ยงจากปากอุโมงค์ข้ามมาทางฝั่งนี้ตีโค้งนิดนึงแล้วก็คานรับทางวิ่งใหญ่เบ้อเร่อเลยเพื่อข้ามรางรถไฟปัจจุบันแต่ช่วงนี้ช่วงที่เขาระเบิดหินไม่สะดวกในการขึ้นไปขออนุญาตก็ขึ้นได้แต่ว่าไม่ขึ้นดีกว่าเขาจะระเบิดก็4 โมงเย็นครับต้องบอกว่าแถวนี้เป็นงานหินทั้งนั้นเลยตั้งแต่เจาะเอาหินไปวิเคราะห์นั่นนะเอาดินไปวิเคราะห์เอาเห่าอีกแล้วเจ้าถิ่นอันนี้มานี่มาแมวตอนแรกผมว่าจะไปสันเขื่อนน่าจะไปยากอยู่เพราะเข้าไปในป่ากว่าจะถึงเจอสันเขื่อนใช่ไหมแล้วก็ไปเลี้ยวตรงไปที่จะมีป้อมรอคออยู่ขวาขอเขาขึ้นไปบอกว่าผมจะไปสันเขื่อนแต่ว่ามันไปในป่าหรือเปล่าเคยไปไหมเป็นถนนไปถึงปุ๊บก็จะมีทางขึ้นหน่อยนึงใช่ไหมไปแล้วก็มันจะตอนนี้เราเดินอยู่ข้างล่างระหว่างรางรถไฟกับเส้นทางรถไฟความเร็วสูงทางที่เดินไปสันเขื่อนได้แต่โดยเส้นทางแล้วขึ้นไปทางธรรมดาดีกว่าส่วนรางรถไฟที่เรานั่งประจำก็อยู่นั่นแหละว่าจะดักถ่ายขบวน234ตอนนี้อยู่ลาดบัวขาวอยู่เมื่อกี้ขบวน21ไปแล้วขบวนรถด่วนที่ถือว่าเร็วไปอุบลเสียงมาแล้วจากลาดบัวขาวมาคลองไผ่ก็ประมาณ3 กิโลนิดๆเดินมาแล้วประมาณ3 กิโลกว่าจากคลองขนานจิต
มาเรื่อยๆซ้ายมือก็จะเป็นเส้นทางรางรถไฟที่เรานั่งประจำเสียงนี้น่าจะเป็นเสียงของขบวนรถไฟ2 3 4เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางเซอร์วิสที่อยู่ตรงกลางระหว่างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงกับรางของรถไฟปกติ9:30ครับเวลานี้เราเริ่มเดินตั้งแต่7 โมงนิดๆ2 ชั่วโมงเข้าไปแล้วที่เดินมาเนี่ยระยะทางก็4 กิโลเมตรกว่าต่อหม้อข้างหน้าจะเป็นต่อหม้อจุดเริ่มจุดเชื่อมระหว่างระดับดินกับต่อหม้อปกติต่อหม้อก็จะสูงๆต่ำๆตามร่องเนินเพื่อให้ได้ข้างบนได้ระดับทางวิ่งแต่เรามาครั้งก่อนโน้นแล้วก็ให้ลุงขับมอเตอร์ไซค์มาตรงนี้แหละแถวนี้บ้านแกพอทำรถไฟความเร็วสูงแกก็โดนย้ายไปข้างบนนู่นบนเขาแกอยู่ตั้งแต่สมัยสร้างเขื่อน พอสร้างเขื่อนแกก็โดนไล่มานี่ บ้านเกิดแกนั่นนะกำลังสร้างกันต่อหม้อที่เหลือก็สร้างเรื่อยๆต่อหม้อที่ยังสร้างค้างไว้ก็สร้างเรื่อยๆครับแต่ตรงนี้ไม่ต้องระเบิดแล้วเพราะว่าเสาเข็มเรียบร้อยฉบับนี้ฉบับลงพื้นที่จริงๆเดินครับนั่นน่ะหันหน้าไปทางอุโมงค์ตรงนี้เดี๋ยวก็ไปเรื่อยๆครับเพียร์14ป้ายอยู่ฝั่งไหนป้ายฝั่งนี้เนาะเพียร์อะไรเพียร์15ใช่ไหมดูความสูงเหมือนกันเพราะแต่ละต้นมันจะสูงไม่เท่ากันโอ้22 เมตรครับกิโลเมตรที่193 บวก 175.15 ตอนนี้ก็30 เมตรโอ้ก็แสดงว่าต่อหม้อสูงเอาเดี๋ยวเจอกันจังว่าไม่ได้เอาพวกอะไรถ้าเดินลัดไปก็ไปได้ครับข้ามคลอง2 คลองก็ไปถึงสถานีคลองไผ่แต่เดี๋ยวผมถ่ายให้เห็นแค่นี้แล้วกันไม่เดินเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะไปเลี้ยวเข้าวัดเหมือนเดิมนู่นนะแล้วก็จุดที่ต่อหม้อสูงก็น่าจะเป็นจุดนี้ละมั้งสูงที่สุดเห็นพี่โฟบอกว่า30 เมตรความสูงโอ้ต้นไหนไม่รู้บอกต้น22ต้นนี้ต้นที่18นู่นน่ะต้นที่กำลังสร้างอยู่มั้งไม่เข้าไปนะไปทางฝั่งนี้แล้วค่อยเดินออกมาถ่ายเห็นทางมุมโน้นแล้วเดินไปได้แหละแต่ว่าหิวข้าวครับ แบตก็จะหมดแล้วแบต3 ก้อนถ่ายมาจากคลองขนานจิตมาถึงนี่พอดีให้แบตก้อนนี้หมดก็หยุดชาร์จแบตที่สถานีก่อนกินข้าวแล้วก็ค่อยไปต่อตอนนี้เราอยู่คลองไผ่หันหน้าไปทางที่เรามาตอนเช้าที่ข้ามที่มีสะพานข้ามคลองลำตะคองต่อหม้อก็ขึ้นเรื่อยๆตัวนี้จะเป็นเสา9 ต้นที่เราดูประจำที่สร้างเสร็จก่อนเพื่อนเริ่มต้นจากตรงนี้แล้วกันส่วนด้านหลังเราก็ก่อสร้างเรื่อยๆไปดูตรงที่จะข้ามทางรถไฟที่เรานั่งประจำหันหน้าไปทางโน้นแล้วกันต่อเนื่องครับสัญญาที่3-4ที่คลองไผ่เดี๋ยวเราเดินไปดูนะไปจนแหละเรื่อยๆ
เป็นการอัปเดตการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงที่คลองไผ่วันที่ถ่ายทำ24 ตุลา 2567 สัญญาที่ 3/4 อิตาเลียนไทยซีเล็กนัมเบอร์ 10 ตอนเช้าเราเดินมาจากคลองขนานจิต 7 โมงนิดๆเดินมาตั้ง 5 กิโล มาเรื่อยๆแบตกล้องมาหมดอยู่ที่ตรงสถานีคลองไผ่พอดี ก็เลยพักยก 2-3 ชั่วโมง ชาร์จแบตให้เต็ม แล้วเดินต่อ นี่ครับ เดี๋ยวจะเดินไปดูตรงที่จะก่อสร้างคานข้ามทางรถไฟปัจจุบัน ไปดูลันเชอร์ตัวที่วางสแปนมาไปถึงไหนแล้ว โอ้ บ้านยายหายไปแล้ว บ้านป้า อยู่ในเขตชุมชนสำหรับตม.นะ เราก็เดินมาดูได้ คนในพื้นที่แถวนี้ก็มาดูบ่อยๆแล้วกันนะ นี่ครับถนนดั้งเดิมที่เราเดินประจำไปหาบ้านป้า ข้างหน้าเราก็จะเป็นฐานชุดควบคุมไฟฟ้าของรถไฟความเร็วสูง ต้องขออภัยผมพูดไม่ค่อยชัดครับ ก็ให้พูดกันอยู่นั่นแหละ นี่ครับบ้านป้าเมื่อก่อนที่มีรั้วมีเสาไฟมีบ้านเป็นหลัง ตอนนี้บ้านหายไปแล้วมีเสาเข็มเรียบร้อยมีกี่ต้นเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต้น10เสาเข็มให้ดูว่าเสาเข็มเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัดหัวเสาเข็มเรียบร้อยเตรียมตัวที่จะหล่อพายแคป1พายแคป1ฐานรากแล้วก็ขึ้นเป็นตอหม้อบ้านลุงน่าจะย้ายไปแล้วล่ะกลายเป็นห้องน้ำไปแล้วหล่อขึ้นเรื่อยๆของเสาของตอหม้อโน่นนะครับตรงดิ่งไปทางคานข้ามทางรถไฟรางรถไฟที่เรานั่งประจำเดี๋ยวก็ขึ้นเรื่อยๆครับฝนน่าจะเพิ่งหยุดแต่ก็ยังเละๆอยู่นี่ครับฐานชุดควบคุมไฟติดตั้งหม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูงแล้วก็ดาวมาเป็นไฟฟ้าที่จะปั่นมอเตอร์ได้ไม่รู้กี่โวลต์รายละเอียดทางเทคนิคเนี่ยแต่ไม่น่าจะเหมือนของรถไฟฟ้าสายสีแดงนะกำลังไฟน่าจะเยอะกว่าเยอะนะชุดวางสแปนก็มาแล้วเดือนคลิปที่แล้วที่เราถ่ายมันจะเดือนกันยามั้งยังไม่ถึงยังมาไม่ถึง1 เดือนผ่านไปตอนเรามามันปลายกันยาอันนี้ปลายตุลาเลยมาจากคลองไผ่แล้วหลังเทศบาลคลองไผ่ก็สร้างขึ้นมาเรื่อยๆต่อหม้อขึ้นเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะสร้างไปสร้างข้ามทางรถไฟเดี๋ยวเราไปดูตรงคานเสร็จแล้วล่ะครับคานทั้งหมด8คานกว่าจะวิ่งข้ามทางรถไฟแล้วนะรันเชอร์วางสแปนมาถึงตรงนี้แล้วปลายเดือนกันยาที่เราถ่ายรันเชอร์ยังอยู่ห่างจากจุดนี้เยอะหลายช่วงเสาต้นหนึ่งห่างกันสแตนดาร์ดได้คือ32 เมตรความสูงเ
ก็แล้วแต่ว่าจุดที่ตอหม้อลงเนี่ยมันสูงต่ำแค่ไหน อย่างตัวนี้สูง 14 เมตร DK 194 บวก 924.95 ตอนปลายเดือนกันยาเนี่ยลันเชอร์วางสแปนเนี่ยยังไม่ถึงคานคร่อมทางวิ่งโน่นอยู่หลายช่วงอยู่ อันนี้ปลายตุลาโหเร็วนะ อยู่ไหมเนี่ยพี่โพโน่นน่ะเป็นพี่อ้วนถ้าขับมอเตอร์ไซค์ไปทางนู้นแสดงว่ามีถนนแม่เดี๋ยวให้พาไปถ่ายตรงมอเตอร์เวย์ดีไหมเนี่ยใหญ่โตอลังการมากสุดยอดเลยนะครับคร่อมทางรถไฟปลายกันยาจะอยู่ตรงนู้นนะครับสแปนที่จำได้ยังไม่ข้ามทางรถไฟมาทางฝั่งถึงตรงคานโน่นจะอยู่ตรงนี้พอมาปุ๊บมันก็จะเจอสะพานข้ามคลองทั้งล่องหน่อยนึงแล้วก็เจอคานจุดแรกโอ้วางได้เยอะอยู่นะโน่นคานที่1คานที่2คานที่3กำลังจะวางระหว่างคานที่3กับคานที่4นึกขึ้นได้สแปนกว้างเท่าไหร่คุณพี่ประยูนถามเดี๋ยวไปถามโฟร์แมนซะหน่อยเอาอยู่กันเราฝั่งผมเดินต่อไปไม่ได้ไหมเนี่ยตะโกนถามข้ามคลองจะรู้เรื่องกันไหมมีทางเดินไปหรือเปล่าถ้าสแตนดาร์ดก็กว้าง 11.20 เมตรมาตรฐานแต่ของเราเนี่ยรถไฟกำลังไม่แรงมันจะกว้างเท่าไหมอันนี้หันหน้าไปทางคลองไผ่คืออยากจะข้ามไปฝั่งนู้นจะไปถามพี่โฟกันรายละเอียดความกว้างของสแปนมีทางลงไหมเนี่ยไม่มีเป็นคลองเป็นร่องน้ำต้องเดินกลับไปทางเดิมนั่นแหละพี่โฟอ้วนอยู่ตรงนู้นดูให้เต็มอิ่มเลยฉบับลงพื้นที่ค่อยๆหย่อนลงเรื่อยๆแล้วก็ยกเซกเมนต์ขึ้นจุดซ้ายจุดขวาจะเป็นสต็อกตรงกลางก็เลยเป็นจุดเสิร์ฟสลิงลอกลงมาข้างล่างแล้วก็รถมันทุกเซกเมนต์อยู่ข้างล่างพร้อมเสิร์ฟเก 12.6 12.6 จากปีกถึงปีก ปีกถึงปีกใช่ไหม ใช่ครับ ถ้าตามสแตนดาร์ดรถไฟเราเนี่ยมันใช้ CR 300F ซึ่งมอเตอร์มันจะเล็กกว่าในรถไฟที่พื้นที่มันที่วิ่งที่จาการ์ตาเหมือนที่เมืองจีนที่ผมเคยไปนั่งมามันจะเป็น CR 400เซกเมนต์ของความกว้างเนี่ยตามในแบบมันจะ 11.2 เมตรแต่นี้เซกเมนต์ที่คุณพี่ว่าเนี่ยมันจะต้องรวมไอ้นี่ด้วยใช่ปีก ต้องรวมเป็น ใช่ขึ้น เป็น 12.6 นะ ใช่ครับต้องรวมเลยเพราะเวลานั้นเขาก็เอาตัวเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ข้างในมันจะมีเหล็กโอ้ที่จะต้องเป็นเหล็กร้อยกันไปเท่ากับ11เลยระยะราง2รางเนี่ยห่างกัน 4.5 เมตรความสูงเนี่ยสแตนดาร์ดมันก็คือ7 เมตรถ้ามีอะไรมาจนถึงนี่ของสายไฟเนี่ยแต่ความกว้างเนี่ยปีก 12.6 ได้ที่บอกอยู่ตรงแล้วก็ความกว้าง 3.5 เมตรระยะสแปน 32.67 เมตรพอต่อไปใช้ก็เป็น3.7 เมตร